สวัสดีครับสำหรับในวันนี้ผมจะมาสอนการสร้าง Decal ใน Add-on Decal Machine กันนะครับโดย Decal ที่เราจะสร้างจะมาจากการปั้นขึ้นมาจริงๆนะครับอันนี้จะเป็นตัวที่ผมปั้นขึ้นมาเพื่อเตรียมสร้างเป็น Decal นะครับแล้วก็ชิ้นที่2เนี่ยจะเป็น Decal ที่ผ่านการแปลงใน Add-on Decal Machine นะครับส่วนตัวที่3อันนี้คือผมทำการเทสแปะ Decal ลงกับชิ้นงานนะครับเพื่อดูว่าเกิดปัญหาตรงไหนบ้างนะครับหลักการสร้างชิ้นงานเพื่อแปลงไปเป็น Decal นะครับอันดับแรกเลยนะครับให้เรายึดตามกริดเอาไว้เป็นหลักนะครับซึ่งถ้าใครที่ทำงานดีไซน์มานานพอแล้วเนี่ยจะรู้จักการใช้กริดนะครับเพราะว่าการใช้กริดเนี่ยมันจะช่วยให้เรามีจุดยึดนะครับและดีแคลที่เราสร้างขึ้นมาจะมีขนาดเท่ากันทั้งหมดนะครับผมจะเอาเพลนขึ้นมา1ชิ้นซึ่งมันก็จะมีขนาดตรงกับกริดพอดีนะครับแล้วก็มาที่ Edit Mode นะครับเพิ่ม Loop Cut นะครับ2ตัวแล้วผมก็จะเลือกตัว Vertex ตัวนี้แล้วกด Q เปิด Hard Off ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนเป็น Circle นะครับตัว Circle ผมก็จะใส่ Segment ไป60เลยเพื่อให้มันสมูทที่สุดนะครับแล้วก็ทำการ Extrude มันลงมานะครับเราก็จะได้เป็นตัวเบสของ Decal แล้วผมก็ Hard Off Sharpen แล้วก็ใส่ Bevel ลงไปนะครับตัว Bevel ตัวนี้จะเป็นตัวบอกให้ Add-on Decal Machine รู้นะครับว่าขอบเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็ใส่ไปสัก7ตรงนี้ก็เพื่อให้สมูทที่สุดคือก็ใส่ไป20เลยนะครับสำหรับงานสร้างขึ้นมาเพื่อแปลงเป็น Decal เราจะทำใน End ก่อน Workflow ทั้งหมดเพื่อไม่ให้มันยุ่งยากนะครับเพราะว่าทำใน Sub-D Workflow จะเสียเวลามากกว่านะครับอันดับต่อมาผมก็จะสร้างเป็น Decal เป็นน็อตก็ได้นะครับเลือกเป็นทรงกระบอกขึ้นมาปรับ Vertice 60เพื่อให้มันสมูทนะครับเราเปิดขึ้นมาดูนะครับว่าความสูงของชิ้นงานนะครับพยายามให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับไม่ควรให้มันสูงขึ้นมานะครับตัวชิ้นงานข้างในผมก็จะเริ่มปั้นให้มันดูเหมือนเป็นงานประเภทไซไฟนะครับผมก็จะใช้แอดออนพวก Mesh Machine นะครับในการทำเวลาเราทำงานใน End ก่อน Workflow มันก็จะประหยัดเวลาแล้วก็ออกแบบได้อิสระกว่านะครับแล้วเมื่อผสมกับการใช้ Non Hard Off Box Cutter ก็จะได้งานที่รวดเร็วขึ้นนะครับสมมุติผมได้ชิ้นงานที่ต้องการแล้วเราก็มาดูความเรียบร้อยนะครับว่า
มันมีปัญหาอะไรบ้างไหมอย่างนี้อย่างเช่นอันนี้มันโอเวอร์แลปกันนะครับแล้วก็ดูตัว Mark Sharp ก็ดูนะครับในส่วนที่เราต้องการให้มันเป็นพื้นผิวที่เรียบเนี่ยเราก็ควรต้อง Mark Sharp ที่ Edge นะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ Hard Off เนี่ยมันจะออโต้ให้อยู่แล้วนะครับอันนี้ผมดีไซน์ง่ายๆแล้วกันนะครับขั้นตอนต่อมาเราจะนำเอางานที่เราปั้นเสร็จแล้วมาแปลงเป็น Decal ผ่าน Decal Machine นะครับมาที่แถบ Machine แล้วก็เลือกโชว์ Creation Panel นะครับตัวที่เราจะแปลงก็คือเป็น Subset Decal หมายถึงว่าเราสามารถเปลี่ยน Material ข้างในแล้วก็ขอบข้างนอกได้นะครับเวลาเราจะแปลงเราเลือกข้างในก่อนแล้วก็กด Shift นะครับกดเลือก Base ข้างนอกตัว Device ให้เราเปลี่ยนมาเป็น GPU นะครับแล้วค่าตัวนี้เรายังไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะครับให้เราลองกด Create Subset Decal ขึ้นมาก่อนนะครับเราก็จะได้ Decal ขึ้นมาแล้วนะครับให้เราเปลี่ยนมาที่เป็น Render Preview นะครับแล้วก็เอา Crosshair ขึ้นมาก็ได้นะครับกดมาเลือก Decal Shift D Copy นะครับขึ้นมาแล้วก็เอาไปวางมาวางไว้ที่ตรงนี้ตัว Crosshair ให้เราใส่ Material อะไรก็ได้ลงไปนะครับเน้นว่าเป็น Material เงาเพื่อที่เราจะได้เห็นปัญหาของ Decal ได้ชัดขึ้นนะครับเราทำการโปรเจกต์ลงไปถ้ามันมี Artifact เกิดขึ้นอย่างนี้เรา Adjust นะครับขึ้นมาได้ส่วน Parallax ที่หลอกตาให้มันเหมือนมีมิติถ้าเราซูมไปชัดเนี่ยมันจะเห็นเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับวิธีการแก้ไขเราสามารถเบรกตัว Decal เนี่ยโดยใช้ค่าที่สูงขึ้นได้แต่ว่ามันก็จะเสียเวลามากขึ้นนะครับวิธีที่2คือให้เรา adjust กด D นะครับจะเปลี่ยนมาเป็นโหมด Parallax แล้วเราก็ปรับนะครับไม่ให้มันยืดลงไปมากเกินไปแล้วก็กด Reapply ทีหนึ่งนะครับที่ Match Material นะครับเราก็จะเลือกได้ว่าจะใช้ Material ยังไงนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการสร้าง Decal แบบง่ายๆรวดเร็วซึ่งตัว Decal ที่เราสร้างขึ้นมาสามารถเก็บไปเป็น Asset นะครับเราสามารถเพิ่มมาที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาไว้ก็ได้ครับพยายามค่อยๆสร้างขึ้นมาทีละชิ้น2ชิ้นนะครับเก็บไว้เวลาเราทำงานที่ต้องการตกแต่งโดยไม่อยากจะเพิ่ม Geometry นะครับแล้วก็ใช้ Decal นะครับเหมือนที่ผมสอนไปในวิดีโอก่อนหน้านี้หลายตัวนะครับผมจะใช้ Decal มาตกแต่งเพราะว่าถ้าเรามาเสียเวลาปั้นเองมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการสร้างดีแค่แบบรวดเร็วกระชับจับไวไม่ยืดเยื้อนะครับยังไงถ้าคนที่มี Decal Machine ก็ลองไปสร้างกันดูได้นะครับโดยวิดีโอหน้าผมจะนำปัญหาต่างๆมาพูดถึงอีกครั้งนะครับในระหว่างการสร้าง Decal นะครับผมผมมักจะเจอปัญหาหลายอย่างเลยแหละยังไงก็ลองติดตามกันดูได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ